สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงกากเล่นเกมคลิปนี้ลุงจะมาพูดถึงบางเกมที่หลายคนรอคอย DLC จากข่าวลือต่างๆว่าจะมาประกาศในงาน Gamescom 2025 ที่ผ่านมาแล้วดันมาโผล่เป็นเกมสุดท้ายด้วยนะก่อนจะปิดงานด้วยเป็นเกมจากค่ายเกมไซเอนผู้สร้าง Black Myth Wukong ได้ประกาศโปรเจกต์ใหม่ที่ทำเอาวงการเกมฮือฮาเลยกับเกมที่ชื่อว่า Black Myth จงขุยหลายคนอาจสงสัยว่าจงขุยคือใครวะทำไมเกมไซเอนถึงเลือกเอามาเป็นตัวละครเอกของเกมใหม่วันนี้ลุงจะพาพวกเรามารู้จักพระเอกรุ่นใหญ่ตัวใหม่ตัวนี้กันรวมไปถึงตัวอย่างเกมที่เปิดตัวข้อมูลจากเกมไซเอนและที่สำคัญที่สุดคือประวัติของจงขุยเทพปราบผีในตำนานจีนที่ถูกหยิบยกมาเป็นแรงบันดาลใจของเกมนี้ครับโดยลุงขอแยกเป็น3ส่วนให้กระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับส่วนที่1ตัวเทรลเลอร์ Black Myth จงขุยในงาน Gamescom 2025 ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยทีมเกมไซเอนได้เปิดตัวเทรลเลอร์แรกของเกม Black Myth จงขุยซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเทรลเลอร์นี้ยังไม่มีเกมเพลย์มาให้เห็นเลยครับเป็นแค่ตัวอย่างซีเนมาติกสั้นๆแค่นาทีกว่าแต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆตื่นตะลึงคือบรรยากาศและการนำเสนอที่ทรงพลังมากในเทรลเลอร์เราจะเห็นชายร่างใหญ่หนวดเคราดกหน้าตาเข้มดุดันเขาคือจงขุยเทพปราบผีผู้โด่งดังในตำนานจีนปรากฏตัวพร้อมสัตว์พาหนะอย่างเสือและยังมีปีศาจแบกดาบยักษ์ซึ่งคาดว่าเป็นดาบของจงขุยนี่แหละบรรยากาศโดยรวมของเทรลเลอร์นั้นแตกต่างจากวูคองอย่างชัดเจนเพราะว่าวูคองจะออกแนวแฟนตาซีตำนานไซอิ๋วมีทั้งความขลังและความอลังการแต่สำหรับจงขุยนั้นมืดมนกว่าออกแนวเข้มข้นดุดันสยองขวัญนิดๆเหมือนเป็นด้านมืดของจักรวาล Black Myth แม้จะยังไม่มีรายละเอียดของเกมเพลย์หรือกำหนดวันวางจำหน่ายแต่สิ่งหนึ่งที่เทรลเลอร์นี้ทำได้คือการปักหมุดไว้ชัดเจนว่าจักรวาล Black Myth ไม่ได้มีแค่หงอคงหรือวูคองแต่กำลังจะขยายไปยังตำนานอื่นๆของจีนด้วยครับส่วนตัวลุงคิดว่าเกมไซเอนเนี่ยอาจจะต้องการมีซีรีส์ที่เป็นหมุดหมายของตัวเองเช่นกับเกมตระกูลโซลและด้วยความสำเร็จและการตอบรับจากแฟนเกมทั่วโลกของ Black Myth Wukongมันก็ไม่ได้ดูเป็นเรื่องที่เกินเลยในการที่จะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นครับแต่สิ่งที่เราอาจจะรอลุ้นคือรูปแบบการเล่นของแต่ละเกมในซีรีส์ที่เชื่อว่าต้องมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปส่วนที่2ข้อมูลจากเกมไซเอนและอนาคตของซีรีส์จากข้อมูลของเกมไซเอนจะเห็นว่า Black Myth จงขุยไม่ใช่ภาคต่อโดยตรงของ Wukong แล้วก็ไม่ใช่ DLC หากแต่เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่สร้างขึ้นมาแยกต่างหากเพียงแต่ยังคงอยู่ในจักรวาลเดียวกันทีมงานบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เกมยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆเหมือนเป็นโฟลเดอร์เปล่าตั้งไว้เพิ่งตั้งชื่อไว้ด้วยซ้ำดังนั้นจึงไม่มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับระบบการเล่นหรือแนวทางที่ชัดเจนเพียงแค่เป็นเครื่องยืนยันว่าโปรเจกต์นี้มาแน่ๆนะจ๊ะสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจาก Black Myth Wukong เปิดตัวในปี 2024 บน PlayStation 5 แล้วก็ PC แล้วก็ขยายมาลง Xbox Series X และ S ในอีก1ปีให้หลังซึ่งก็คือวันที่ 20 สิงหา 2025เกมนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่กลายเป็นเกมจีนระดับ Triple-A ที่ได้รับความนิยมระดับโลกเกมไซเอนจึงไม่หยุดแค่ภาคเดียวแต่เลือกที่จะปูจักรวาล Black Myth ให้กว้างขึ้นพูดง่ายๆก็คือถ้าวูคองคือการเปิดจักรวาลจงขุยก็คือก้าวต่อไปที่จะพาเราไปรู้จักมุมใหม่ๆของตำนานจีนครับส่วนที่3ประวัติจงขุยลุงออกตัวไว้ก่อนนะครับลุงเห็นภาพบรรดาเทพต่างๆของจีนมาค่อนข้างเยอะและจงขุยก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งที่เห็นผ่านตาบ่อยมากเพียงแต่ไม่เคยไปเจาะที่มาที่ไปของเทพแต่ละองค์ลุงเลยหาข้อมูลแล้วก็มาสรุปให้พวกเรารู้จักแบบกระชับนะครับโดยที่มาที่ไปของจงขุยหรือจงขุยเทียนซือเขาเป็นเทพในตำนานจีนที่มีชื่อเสียงอย่างมากในฐานะเทพปราบปีศาจหรือว่า Demon Queller ตามตำนานเล่าว่าเดิมทีจงขุยไม่ใช่เทพแต่เป็นมนุษย์ธรรมดาเขาเป็นชายที่มีความรู้ความสามารถสูงและเข้าสอบจองหงวนถ้าใครเคยดูหนังจีนน่าจะรู้จักจองหงวนใช่ไหมเป็นบัณฑิตไปสอบจองหงวนเพราะมันเป็นการสอบคัดเลือกขุนนางในสมัยโบราณซึ่งหากสอบได้ที่1จะถูกเรียกว่าจองหงวนหรือจ้วงหยวนในภาษาจีนกลางซึ่งปกติแล้วคนที่สอบได้อันดับ1ถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดได้รับตำแหน่งใหญ่โตในราชสำนักแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจงขุยมีรูปลักษณ์ที่อัปลักษณ์จักรพรรดิในยุคนั้นทรงไม่พอพระทัยจึงไม่ยอมแต่งตั้งให้เขาเป็นขุนนางแม้ว่าเขาจะสอบได้ที่1ก็ตามความอายุติธรรมนี้ทำให้จงขุยโกรธแค้นแล้วก็อับอายเป็นอย่างมากจนตัดสินใจฆ่าตัวตายหลังจากเสียชีวิตวิญญาณของจงขุยได้ไปยังยมโลกว่ากันว่าด้วยความโกรธแค้นประกอบกับความสามารถทางวิชาการและพลังจิตใจอันแข็งแกร่งทำให้ยมบาลมองเห็นศักยภาพแล้วก็แต่งตั้งเขาเป็นเทพปราบผีหรือผู้พิทักษ์แห่งยมโลก
คุณลักษณะของจงขุยมักจะถูกวาดภาพเป็นชายรูปร่างใหญ่หนวดเคราดกดำใบหน้าดุดันถือดาบยาวเดินทางพร้อมเหล่าปีศาจบริวารนับหมื่นนับพันที่ยอมสยบอยู่ใต้อำนาจว่ากันว่าเขามีอำนาจควบคุมปีศาจได้มากถึง 80,000 ตนชาวจีนโบราณมักแขวนรูปวาดจงขุยไว้ตามประตูบ้านเพื่อป้องกันพูดผีปีศาจไม่ให้เข้ามาก่อกวนหรือเอารูปวาดของจงขุยเนี่ยไปไว้บ้านที่มีผู้ป่วยนะครับจะเชื่อว่าทำให้หายป่วยไม่เจ็บป่วยซึ่งถือว่าเป็นทั้งเทพผู้พิทักษ์แล้วก็เทพแห่งโชคลาภได้เช่นกันทีนี้บทบาทในวัฒนธรรมจงขุยถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและการคุ้มครองในช่วงเทศกาลตรุษจีนมักจะเห็นภาพจงขุยถูกวาดไว้ที่ประตูบ้านเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายแล้วก็นำความโชคดีมาให้ศิลปะจีนจำนวนมากเช่นภาพวาดบทกวีงิ้วหรือเครื่องลายครามต่างๆก็มีภาพจงขุยปรากฏอยู่เขายังเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ค้างคาว5ตัวซึ่งทั้ง5ตัวแทนด้วยความสุขโชคลาภอายุยืนสุขภาพและความสงบดังนั้นจงขุยไม่ใช่แค่เทพปราบปีศาจธรรมดาแต่ยังเป็นตัวแทนของความถูกต้องและการปกป้องผู้คนทำให้เขาเป็นตัวละครที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการถูกนำมาสร้างเป็นฮีโร่ในวิดีโอเกมครับจริงๆแล้วจงขุยถูกสร้างเป็นหนังเป็นละครมาก่อนนะครับหลายเรื่องหลายค่ายก่อนจะถูกนำมาเป็นเกมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะได้เล่นเกมจากเทพของจีนอีกองค์หนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักครับลุงสรุปให้แบบนี้นะครับ Black Myth จงขุยอาจจะยังอยู่ในช่วงแรกๆของการพัฒนาหรือเพิ่งจะเริ่มโปรเจกต์แต่การประกาศครั้งนี้ก็บอกเราว่าเกม Science ตั้งใจจริงที่จะสร้างจักรวาล Black Myth ให้กว้างและก็ลึกกว่าที่เราเคยเห็นซึ่งในตอนนี้ก็มีข้อมูลหลุดของจักรวาล Black Myth นี้มาเพิ่มเติมอีกเพียบเลยฮะเริ่มจาก Black Myth วูคองซึ่งเป็นเฮ่งเจียหรือหงอคงใช่ไหมทีนี้ก็ตามมาด้วย Black Myth จงขุยที่เราได้ชมเทรลเลอร์ไปส่วนที่เหลือนะครับก็จะมี Black Myth เจียงจื่อหยาหรือที่รู้จักกันในนามเจียงไทกงในด้านวรรณกรรมนั้นเจียงจื่อหยาได้ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมจีนโบราณในฐานะผู้สั่งประหารนางตาจีซึ่งเป็นจิ้งจอก9 หางแปลงกายมาล่อลวงจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชางให้ลุ่มหลงในอำนาจและกามารมณ์จนนำไปสู่การก่อรัฐประหารและโค่นล้มราชวงศ์ในที่สุด Black Myth เสี่ยวเชี่ยนหรือเนี่ยเสี่ยวเชี่ยนถ้าชื่อเป็นไปตามเนี้ยก็น่าจะเป็นผีสาวสุดสวยจากหนังจีนโคตรดังในยุค 80 โปเยโปโลเยเย้ยฟ้าแล้วก็ท้าเป็นเรื่องราวรักข้ามภพระหว่างชายหนุ่มแล้วก็ผีสาวซึ่งเรื่องนี้ดังมากถึงกับต้องทำภาค 2กันออกมาเลยทีเดียวแล้วก็จะมี Black Myth ต้าหวงจากที่ลุงพยายามหาข้อมูลกับพบแต่ต้าหวงคือโกรธน้ำเต้าหรือสมุนไพรจีนแต่จีนแต้จิ๋วบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าตั๋วอึ้งมีฤทธิ์เป็นยาระบายแล้วก็คลายอักเสบซึ่งลุงไม่คิดว่าเขาคงจะเอายาระบายมาทำเป็นเกมนะฮะมันจะเป็นเกมที่มีกลิ่นซะหน่อยถ้าเป็นแบบนั้นแต่อีกข้อมูลหนึ่งก็คือช่วงเวลาของการเริ่มต้นอารยธรรมจีนอันนี้ดูจะเป็นไปได้มากกว่าสวยกว่าเยอะเลยนะเป็นเหมือนกับเนื้อเรื่องที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่อารยธรรมจีนอย่างนี้ส่วนต่อไปก็จะมี Black Myth ฉานไห่นะครับสิ่งนี้น่าจะหมายถึงฉานไห่จริงซึ่งเป็นตำราคลาสสิกของจีนเป็นการประมวลภูมิประเทศแล้วก็สัตว์ในตำนานเอาไว้แต่ถ้าหมายถึงฉานไห่กวนอันนี้จะเป็นด่านฉานไห่เป็นป้อมหนึ่งในกำแพงเมืองจีนครับสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์หมิงไว้สำหรับป้องกันการลุกลามจากต่างชาติซึ่งลุงคิดว่าน่าจะเป็นข้อแรกมากกว่าและอีกอันหนึ่งที่เป็นอันสุดท้ายที่ได้ข้อมูลมาก็คือ Black Myth โซเซินนะครับถ้าหมายถึงโซเซินจี้มันคือบันทึกการค้นหาวิญญาณครับเป็นหนังสือรวมตำนานเรื่องสั้นแล้วก็คำบอกเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าผีและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติของจีนอยู่ในแนวเรื่องเล่าอภินิหารที่เรียกว่าจื้อกว้ายแล้วก็เรื่องเล่าพิสดารที่เรียกว่าฉวนฉีครับสุดท้ายนี้ตัวละครจงขุยเองก็มีประวัติและความหมายทางวัฒนธรรมที่เข้มข้นไม่ใช่แค่เทพปราบผีแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมการปกป้องและการขับไล่สิ่งชั่วร้ายด้วยลุงเชื่อว่าถ้าเกม Science ถ่ายทอดเรื่องราวของจงขุยออกมาได้ดีเกมนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แฟนทั่วโลกจับตามองแน่นอนครับลุงบอกตรงๆไม่ค่อยอยากจะคิดว่า DLC วูคองจะต้องรออีกนานส่วนตัวลุงรู้สึกว่าเกม Science เขารู้ว่าทุกคนรออะไรอยู่แต่กลับหยิบเอาจงขุยมายั่วน้ำลายทั้งที่เพิ่งเริ่มโปรเจกต์เองมันทำให้ลุงคิดว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะมี DLC อยู่ในมือพร้อมจะปล่อยก็ได้แต่รอบนี้มันแนะนำเพื่อกระตุกต่อมอยากและเพื่อดูเสียงตอบรับที่มีให้กับเกมของค่ายเขาหลังจากผ่านมา1 ปีเต็มเรียกง่ายๆคือเขี่ยกระแสไม่แน่นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ DLC วูคองโผล่พรวดมาแบบลายซอฟพีให้แฟนๆอึ้งกันแบบไม่ต้องรอนานก็ได้นะครับ
หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ลุงแค่มองจากกระแสมันควรจะเป็นอย่างนั้นว่าแต่กว่าจะจบจักรวาลแบล็กมิดลุงจะอยู่เล่นจนถึงตอนนั้นไหวไหมก่อนแล้วทุกคนล่ะคิดว่าแบล็กมิดจงขุยจะออกมาในสไตล์แบบไหนจะดุดันกว่าวูคองหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเกมเพลย์อาจจะเหมือนการเปลี่ยนแค่ตัวละครหรือจริงๆอาจจะมีแมคานิกใหม่ๆใช้ดาบแพรี่ยับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาลองดูกันนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ขอบคุณที่ตามรับชมจนถึงตอนนี้ครับสำหรับ Uncle Gag ลุงกากเล่นเกมขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย